สื่อให้ความรู้ชุดอาหารปลอดภัยโดยศูนย์สัตวแพทย์สาธารณสุขและอาหารปลอดภัยคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาพบกับสื่อให้ความรู้ชุดอาหารปลอดภัยเริ่มกันด้วยเรื่องแรกที่เป็นประเด็นสุดฮอตในขณะนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากเรื่องโควิด -19 ครับโควิด -19 เกิดจากเชื้อไวรัสโคโรนาในกลุ่มเบต้าเริ่มต้นขึ้นในเดือนธันวาคม 2019 โดยเมืองที่คาดว่าเป็นจุดศูนย์กลางการระบาดของโรคคือเมืองอู่ฮั่นมณฑลหูเป่ยประเทศจีนโดยพบว่าเป็นเชื้อโคโรนาสายพันธุ์ใหม่จึงมีชื่อเรียกอย่างไม่เป็นทางการว่า 2019 Novel Coronavirus ซึ่งต่อมาในภายหลังองค์การอนามัยโลกได้กำหนดชื่อว่าโควิด -19 หรือ Coronavirus Disease 2019 ลักษณะโดยทั่วไปของเชื้อไวรัสชนิดนี้จะแพร่กระจายติดต่อจากคนสู่คนผ่านทางอากาศและเข้าสู่ทางเดินหายใจเป็นหลักโดยจะติดต่อกันได้ง่ายทางการหายใจเอาละอองที่มีไวรัสจากการไอจามจากน้ำมูกน้ำลายหรือการสัมผัสเชื้อบนพื้นผิวต่างๆทำให้ติดต่อกันได้ง่ายและมีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งในปัจจุบันโควิด -19 เกิดการระบาดไปเกือบทั่วทุกประเทศในโลกเรียกได้ว่าเป็นการระบาดใหญ่หรือการระบาดทั่วโลกเลยล่ะครับว่าแต่มันเกี่ยวข้องยังไงกับอาหารตามไปดูกันเลยครับจากการสอบสวนโรคทำให้ทราบว่าผู้ป่วยกลุ่มแรกที่มีอาการและถูกวินิจฉัยว่าติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นี้มีประวัติเชื่อมโยงกับตลาดสดค้าอาหารทะเลและสัตว์ป่าในเมืองอู่ฮั่นจากการแยกเชื้อไวรัสและถอดรหัสพันธุกรรมของเชื้อในผู้ป่วยทำให้ทราบว่าไวรัสชนิดนี้มีความใกล้เคียงกับไวรัสโคโรนาที่พบในค้างคาวมากถึง 88-96% การเริ่มต้นการระบาดของโรคจึงคาดว่าน่าจะเริ่มต้นมาจากค้างคาวซึ่งเป็นแหล่งรางโรคและติดต่อสู่คนโดยการสัมผัสกับสัตว์ป่าในตลาดค้าสัตว์หรือการรับประทานสัตว์ป่าซึ่งเป็นโฮสต์ตัวกลางทำให้เกิดข้อสันนิษฐานว่าต้นกำเนิดของการเกิดโรคในคนเริ่มต้นมาจากสัตว์หรือที่เรียกว่าโรคติดต่อจากสัตว์สู่คนนั่นเองครับซึ่งในปัจจุบันก็ยังไม่มีงานวิจัยที่มีหลักฐานอธิบายแน่ชัดถึงแหล่งกำเนิดของโรคและกลไกในการติดต่อจากสัตว์สู่คนในส่วนนี้ก็ต้องมีการศึกษาวิจัยค้นคว้าเพิ่มเติมกันต่อไปครับแต่อย่าเพิ่งตระหนกกันไปนะครับเหตุการณ์การข้ามสายพันธุ์ของไวรัสในลักษณะนี้เกิดได้น้อยมากๆครับไม่ใช่ว่าอาหารทุกชนิดที่มาจากสัตว์จะทำให้ติดเชื้อในคนนะครับสิ่งที่ต้องระวังคือสัตว์ป่าซึ่งเป็นแหล่งรังโรคของเชื้อมากมายโดยปกติแล้วมนุษย์เรามีโอกาสน้อยที่จะสัมผัสใกล้ชิดกับสัตว์ป่าแต่หากได้รับเชื้อมาแล้วก็มีโอกาสที่เชื้อจะพัฒนาและสร้างความรุนแรงในมนุษย์ได้ครับทางที่ดีควรหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มาจากสัตว์ป่านะครับและที่สำคัญการติดเชื้อในคนส่วนใหญ่มาจากการรับประทานอาหารที่มาจากสัตว์แบบดิบหรือกึ่งสุกกึ่งดิบเช่นเนื้อดิบเลือดดิบรวมถึงกระบวนการปรุงอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะทำให้มีการปนเปื้อนเชื้อดังนั้นจึงควรรับประทานอาหารที่ปรุงสุกเพื่อช่วยลดความเสี่ยงในการติดเชื้อนะครับนอกจากนี้สิ่งที่พวกเราจะทำได้ก็คือการรักษาสุขอนามัยส่วนบุคคลกินร้อนใช้ช้อนส่วนตัวล้างมือด้วยสบู่หรือทำความสะอาดมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หากออกไปข้างนอกที่ต้องพบปะผู้คนก็ควรสวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันละอองไอจามของผู้อื่นด้วยนะครับแล้วอย่าลืมมาตรการ Social Distancing หรือการเว้นระยะห่างทางสังคมผู้ที่คาดว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด -19 หรือไปในสถานที่ที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อควรมีความรับผิดชอบในการกักตัวเองเพื่อดูอาการและป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไปยังผู้อื่นนะครับสุดท้ายนี้ผู้สูงอายุและผู้ป่วยที่มีการติดเชื้ออื่นร่วมด้วยเป็นกลุ่มเสี่ยงที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบที่รุนแรงจากการติดเชื้ออย่าลืมรักษาสุขภาพของตัวเองให้แข็งแรงอยู่เสมอด้วยนะครับ
แล้วพบกันใหม่กับสื่อให้ความรู้ชุดอาหารปลอดภัยเรื่องต่อไปจะเกี่ยวข้องกับอะไรนั้นกด Subscribe ในช่อง YouTube กดติดตามเพจไว้นะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับทุกคนด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์สัตวแพทย์สาธารณสุขและอาหารปลอดภัยคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่